สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัมกินพายนะคะวันนี้เราจะมาสร้างบ้านตามคอมเมนต์ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยได้อยากที่จะให้เราสร้างเป็นโรงเรียนหรือไม่ก็มหาลัยซึ่งเราก็ขอเลือกเป็นโรงเรียนนะคะเพราะว่าเราไม่เคยสร้างอะไรที่แบบใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนเลยซึ่งก็จะเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนหรูเลยสำหรับแบบลูกของซิมที่แบบค่อนข้างที่จะแบบมีฐานะหรือว่าเป็นแบบเป็นลูกของซิมที่แบบดังๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมตอนปลายก็จะมีทั้งหมด4ห้องเรียน6ห้องชมรมแล้วก็มีทั้งหมด9ห้องน้ำซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่าเป็นเหมือนโรงเรียนนานาชาตินิดนึงแล้วก็จะแบบว่าไม่ได้เป็นการเรียนที่แบบว่าเข้มงวดเท่าไหร่นะก็คือเป็นโรงเรียนที่แบบเหมือนเน้นให้ซิมเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนมากกว่ามาแบบมาฝึกทักษะเข้าชมรมนู้นชมรมนี้อะไรแบบนี้จะไม่ได้เน้นแบบนั่งเรียนในห้องเรียนแบบจริงจังนะคะซึ่งทุกคนอาจจะงงว่ามันเป็นโรงเรียนม.ปลายแล้วทำไมมี4ห้องเรียนซึ่งเราก็มีความแบบว่าอยากที่จะให้มีห้องหนึ่งที่เป็นห้องแบบห้องพิเศษซึ่งไม่ได้หมายความว่าซิมที่จะได้อยู่ในห้องพิเศษเนี่ยต้องเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ว่าจะเป็นซิมที่แบบสมมุติว่าเป็นดาราเป็นไอดอลเป็นแบบนักแสดงอะไรแบบนี้ที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะเรียนแบบทั่วไปอ่ะเพราะว่าแบบต้องทำงานอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาเรียนก็จะให้อยู่ในห้องพิเศษไปนะคะซึ่งเราก็จะตกแต่งด้านนอกของอาคารเรียนเนี่ยของโรงเรียนเนี้ยเราก็จะทำการตกแต่งด้วยต้นไม้ด้วยทางเดินให้มันเหมือนแบบว่าซิมมาถึงโรงเรียนก็แบบโรงเรียนดูสวยงามแบบพร้อมต้อนรับนักเรียนแบบมาเรียนมากเลยก็จะมีการแบบว่าติดธงติดป้ายที่มันเหมือนแบบว่าแบบ Open House ยินดีต้อนรับเปิดปีการศึกษาเปิดเทอมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ให้มันดูแบบสมบูรณ์มากขึ้นซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ชั้นเลยค่ะทุกคนแต่ละชั้นก็จะมีความสำคัญมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันส่วนด้านหน้าโรงเรียนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นแบบว่าที่จอดจักรยานเอาแบบเหมือนแบบว่าซิมเอามาจอดไว้อะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าซิมที่มาเรียนที่นี่ต้องปั่นจักรยานมาเรียนถูกไหมคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนที่แบบโรงเรียนของคนมีเงินเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะนั่งแบบรถมาเรียนอะไรแบบนี้แต่ว่าจักรยานที่เราเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าสมมุติว่าซิมเบื่อก็สามารถที่จะมาเอาจักรยานตรงนี้เนี่ยไปปั่นเล่นอะไรแบบนี้ได้หรือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบตอนเย็นอะไรแบบนี้หรือว่าคาบว่างคาบว่างก็มาเอาจักรยานไปปั่นเล่นได้ซึ่งก็จะเหมือนแบบว่าเป็นแบบที่แบบทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้อย่างนั้นเลยส่วนเข้ามาด้านในเนี่ยทุกคนคือเราทำการแบบว่าปูพื้นทาสีผนังติดไฟแล้วก็แบ่งห้องไว้เรียบร้อยเพราะว่ามันใช้เวลานานมากค่ะทุกคนเราแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบไปปวดหัวกับการที่แบบว่าต้องแบบชั้นนู้นชั้นนี้อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบทำให้มันเสร็จแล้วแบบมาเริ่มที่พาร์ทของการตกแต่งอย่างเดียวเลยประมาณ20นาทีอะทุกคนหมายถึงความยาวคลิปที่เราจะตกแต่งกับตรงนี้ก็คือ20นาทีแต่ว่าถ้าถามว่าเราอัดไปกี่ชั่วโมงก็คือแบบเรามาเริ่มตกแต่งก็คือตรงนี้จะเป็นแบบทางเดินที่แบบเข้ามานักเรียนเนี่ยต้องเดินผ่านประตูนี้นะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับแบบรูปของแบบผู้ก่อตั้งโรงเรียนอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีแบบล็อกเกอร์ให้ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนห้องล็อกเกอร์ที่นักเรียนเนี่ยจะเอาของอะไรอย่างเงี้ยมาเก็บได้เลยหรือว่าแบบเก็บหนังสือไว้ตรงนี้ก็คือมาเลือกไปแล้วก็เอาไปแค่เท่าที่แบบต้องเรียนเท่านั้นก็คือไม่ต้องแบกหนังสือกลับบ้านนะคะก็เอามาเก็บไว้ในนี้แหละแล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นซึ่งก็จะเห็นว่าเราใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นพวกแบบว่าโซฟาเก้าอี้อะไรแบบนี้ที่เราใช้เนี่ยคือเราใช้ของดีเพราะว่าอยากที่จะให้เป็นโรงเรียนหรูจริงๆอะทุกคนซึ่งอย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้มีนักเรียนเยอะแยะมากมายนะคะโรงเรียนนี้แบบนักเรียนน้อยมากเพราะว่ากว่าจะพิจารณารับใครเข้ามาแต่ละคนคือแบบต้องคิดหนักมากคิดนานมากแล้วก็เหมือนแบบ
โรงเรียนก็ไม่ได้อยากที่จะรับนักเรียนเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะได้เข้ามาอยู่ที่นี่ก็คือต้องแบบไม่ธรรมดาต้องมีอะไรพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นลูกของดาราหรือว่าเป็นดาราเองอะไรแบบนี้แหละที่มาเรียนส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะตั้งวางพวกแบบโล่รางวัลใบประกาศทุกสิ่งอย่างที่แบบว่าเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนอะไรแบบนี้ก็เอามาโชว์ไว้เป็นผลงานนักเรียนอะไรแบบนี้นะคะเผื่อแบบผู้ปกครองมาเยี่ยมโรงเรียนก็จะได้แบบโอ้โหสุดยอดเลยโรงเรียนนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องอาหารเหมือนแบบว่าพักกลางวันอะไรแบบนี้นักเรียนก็สามารถที่จะมากินข้าวตรงนี้ได้เลยซึ่งก็จะมีโต๊ะที่มันเป็นโต๊ะสูงทุกคนไว้หนึ่งที่เอาไว้แบบเมาส์มอยกับเพื่อนๆแล้วนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะอาหารแบบ4ที่นั่งทั้งหมดเลยซึ่งโต๊ะก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าจำนวนนักเรียนที่นี่เนี่ยก็คือค่อนข้างน้อยแล้วก็ทำห้องครัวไว้ด้วยเผื่อแบบจะมีพ่อครัวอะไรอย่างเงี้ยคอยทำอาหารให้นักเรียนนะคะส่วนถัดมาก็คือห้องสมุดค่ะทุกคนเป็นแบบพื้นที่ที่รู้สึกว่าแบบดูดีมากซึ่งก็จะมีโต๊ะที่มันเป็นแบบว่าโต๊ะสำหรับนั่งอ่านหนังสือคนเดียวก็คือแบบไม่ต้องการยุ่งกับใครทั้งนั้นฉันต้องการทำการบ้านพวกเธออย่ามายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้ก็จะมีโต๊ะให้ซิมเนี่ยได้เลือกนั่งหลายแบบมากค่ะทุกคนส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแบบสเต็ปที่สูงขึ้นมาซึ่งเราก็ทำเป็นแบบพื้นที่สำหรับคุณครูบรรณารักษ์มีความแบบว่าดูแลห้องสมุดอะไรแบบนี้หรือใครแบบหาหนังสือไม่เจอก็สามารถมาติดต่อตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยว่าแบบหนังสือมันอยู่ตรงไหนหรอครับคุณครูส่วนชั้นวางหนังสือที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนแบบว่าเป็นหนังสือที่แบบราคาแพงหรือแบบหายากมากอะไรแบบนี้แต่ที่นี่มีก็ต้องแบบแยกโซนเอาไว้ไม่ให้แบบปะปนกับตู้หนังสืออื่นๆนะคะซึ่งฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบโต๊ะสูงเอาไว้แบบนั่งปรึกษางานกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งทำงานกลุ่มก็ตรงนี้ได้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นโต๊ะที่แบบนั่งห้อยขาได้เลยแบบนี้แล้วแต่ซิมสะดวกส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเป็นโต๊ะอ่านหนังสือคนเดียวซึ่งก็สำหรับซิมที่แบบไม่ต้องการยุ่งกับใครฉันต้องการสมาธิมากๆส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะใหญ่สำหรับ4ที่นั่งซึ่งก็จะมีหลายโต๊ะหน่อยเอาไว้แบบสำหรับซิมอยากแบบนั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนมินิมาร์ททุกคนเหมือนสหกรณ์อะไรแบบเนี้ยที่แบบสามารถมาซื้อขนมซื้อน้ำอะไรได้ตรงนี้เลยก็จะมีแบบตู้ขายของอัตโนมัติด้วยทุกคนให้ซิมแบบมาหาซื้อกันเอาเองว่าอยากกินอะไรสำหรับชั้นล่างเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนรวมทุกคนแล้วก็แบบเป็นเหมือนทางผ่านที่จะขึ้นไปบนห้องเรียนเนาะซึ่งก็สามารถที่จะแบบว่าติดโปสเตอร์ต่างๆได้เลยทางโรงเรียนคือแบบยินดีเพราะว่าค่าเทอมแพงถึงแม้ว่าวอลเปเปอร์อาจจะแบบว่าเป็นรอยอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาค่าเทอมของนักเรียนเนี่ยมาแบบซ่อมแซมได้ก็ให้ติดเต็มที่เลยนะคะแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้น2ห้องแรกคือห้องชมรมดนตรีค่ะทุกคนซึ่งขนาดของห้องเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าอย่างที่บอกคือนักเรียนที่นี่น้อยแล้วก็การที่จะเข้าชมรมแต่ละชมรมได้เนี่ยมันคือเหมือนแบบว่าเราต้องผ่านการคัดเลือกไม่ใช่แบบว่าสมัครเข้าไปแล้วได้เลยเพราะฉะนั้นห้องมันก็จะแบบไม่ได้ใหญ่ส่วนด้านหน้าห้องเนี่ยเราก็จะติดเป็นเหมือนป้ายอะไรแบบนี้ที่บอกด้วยว่านี่คือชมรมอะไรหรือว่าแบบติดผลงานไว้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นสเต็ปที่แบบสูงขึ้นมาค่ะทุกคนเราทำเป็นพื้นที่แบบว่าเอาไว้ให้แบบซิมมาโชว์ของสมมติว่าแบบใครอยากจะแบบจัดการแสดงอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะแบบมาเล่นดนตรีตรงนี้ได้เลยซึ่งมันก็จะแบบขนาดเล็กๆก็คือเหมือนแบบว่าเป็นแบบเล่นดนตรีช่วงพักกลางวันเท่านั้นเองส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่แบบว่าเอาไว้สำหรับนั่งรอเพราะว่าห้องข้างๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องพักครูซึ่งก็จะเอาไว้ให้สำหรับแบบว่านักเรียนที่แบบมาติดต่อพบคุณครูเนี่ยมานั่งรอตรงนี้เพราะว่าจะไม่ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปในห้องพักครูเด็ดขาดก็คือต้องรอคุณครูมาเรียกเท่านั้นก็ให้นั่งรอข้างหน้านะคะส่วนด้านในเนี่ยก็เป็นห้องพักครูอย่างที่เราบอกก็คือคุณครูที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับบางโรงเรียนที่แบบว่าเป็นครูประจำชั้นใช่ไหมแล้วครูจะต้องแบบนั่งอยู่ในห้องเรียนแบบ
มีโต๊ะของครูอยู่ในห้องเรียนนะนึกออกไหมคะทุกคนซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นครูประจำชั้นจริงแต่แบบครูไม่ต้องประจำอยู่ในห้องก็คือจะมีห้องพักครูให้คุณครูก็จะต้องมาประจำที่นี่ส่วนนักเรียนถ้าอยากพบคุณครูเนี่ยก็คือมาหาครูที่ห้องนี้ซึ่งถ้าครูมีสอนครูก็คือไปสอนถ้าไม่มีสอนครูก็กลับมาอยู่ที่ห้องนี้นะคะโต๊ะของคุณครูเนี่ยก็คือติดกันเลยเอาไว้แบบปรึกษางานในทีมด้วยส่วนห้องถัดมาคือห้องของครูใหญ่ซึ่งก็จะอยู่ข้างๆห้องพักครูเลยเอาไว้แบบสอดส่องว่าคุณครูแต่ละคนได้ทำงานดีหรือเปล่าในห้องของครูใหญ่เนี่ยก็จะมีความแบบว่าใช้โต๊ะแบบใหญ่ๆนิดนึงเพราะว่าแบบงานเยอะเอกสารเยอะอะไรแบบนี้และในห้องของครูใหญ่เนี่ยก็จะมีโต๊ะของเลขาด้วยแบบเป็นผู้ช่วยครูใหญ่มาแบบคอยแบบจัดการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้ครูใหญ่แล้วก็จะตกแต่งข้างหน้าเนี่ยให้มันมีแบบว่ารูปภาพที่แบบดูแพงๆหน่อยค่ะทุกคนแล้วก็มาเริ่มกันที่ห้องต่อไปก็คือเป็นห้องพยาบาลซึ่งแบบตามโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีแบบห้องพยาบาลเอาไว้แบบสำหรับนักเรียนป่วยอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมาพักผ่อนที่ห้องนี้นะคะก็จะมีคุณครูเนี่ยแบบนั่งประจำอยู่ในห้องนี้เลยไว้แบบคอยแบบดูแลเผื่อแบบนักเรียนมาก็ต้องมีครูดูแลอยู่แล้วก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งรอในห้องนี้ด้วยซึ่งในห้องพยาบาลอันนี้เนี่ยก็จะมีเตียงผู้ป่วยเตียงสำหรับนักเรียนเนี่ยให้นอนพักได้ทั้งหมด4เตียงมันก็อาจจะดูน้อยนะทุกคนแต่แบบเรารู้สึกว่านักเรียนไม่น่าจะป่วยบ่อยขนาดนั้นก็เอาไว้แค่4เตียงพอเอาไว้แค่แบบนอนพักแบบไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหนักนี่คือต้องแบบไปโรงพยาบาลนะคะอันนี้เอาไว้แบบสมมติว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็มานอนตรงนี้แล้วก็จะจัดตกแต่งให้มีแบบว่าเก้าอี้แบบนั่งเฝ้าไข้เผื่อเพื่อนใครแบบป่วยอะไรอย่างนี้ด้วยถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายค่ะทุกคนแบบแยกกันเลยแล้วห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบห้องน้ำในห้างที่มันเป็นแบบว่าเป็นห้องใครห้องมันก็สามารถที่แบบใช้พร้อมกันได้หลายคนอย่างเงี้ยส่วนห้องถัดมาคือห้องประชุมของคุณครูทั้งหลายเพื่อแบบมีโปรเจกต์อะไรที่แบบมันต้องคุยกันก็สามารถที่จะแบบมาใช้ห้องประชุมตรงนี้ได้ก็จะมีจอโปรเจคเตอร์ที่แบบใช้ทีวีทำเอานะคะแล้วก็เหมือนเดิมก็คือเอา vending machine นี่แหละมาใส่เอาไว้ให้แบบนักเรียนและครูเนี่ยขี้เกียจลงไปข้างล่างใช่ไหมก็สามารถที่จะแบบมากดตู้ตรงนี้ได้เลยแล้วมันก็อาจจะดูแบบว่าดูแปลกๆนิดนึงทุกคนเพราะว่าชั้นนี้มันเป็นชั้นแบบว่าสำหรับคุณครูโดยเฉพาะเพราะว่ามีทั้งแบบห้องประชุมมีห้องพักครูมีห้องครูใหญ่อย่างเงี้ยแต่แบบว่าชั้นนี้กับมีชมรมที่เป็นชมรมดนตรีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือชมรมกีฬาซึ่งถ้าเป็นความจริงน่าจะเสียงดังแต่ว่าสมมุติว่าแบบผนังของโรงเรียนนี้นี่คือแบบเก็บเสียงดีมากคุณครูจะแบบสามารถทำงานได้อย่างสบายใจนะคะส่วนด้านในชมรมกีฬาเนี่ยก็คือเหมือนห้องนี้มันเป็นห้องแบบว่าห้องชมรมเฉยๆแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่าทำการฝึกซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยในห้องชมรมนึกออกไหมเหมือนห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้แบบประชุมหรือแบบเรียกเขาเรียกอะไรสมาชิกมาแบบมารวมตัวกันเฉยๆตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะติดเป็นแบบว่าโล่รางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรทุกสิ่งอย่างที่แบบชมรมนี้ทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบติดไว้เป็นความภาคภูมิใจนิดนึงที่ด้านหน้าเลยเปิดประตูมาปุ๊บเจอเลยแล้วก็จะมีอุปกรณ์แบบว่าออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเอาไว้ให้แบบยืดเส้นยืดสายเท่านั้นขึ้นมาที่ชั้น3แล้วค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มกันที่ห้องชมรมศิลปะก็แบบว่าวาดรูปอะไรแบบนี้เป็นห้องแบบว่าที่มีตาขาตั้งวาดรูปแล้วก็จะมีกระดานดำด้วยเอาไว้แบบประชุมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะตกแต่งรอบๆห้องชมรมเนี่ยให้มันดูเหมือนแบบว่า
ดูแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของชมรมนั้นๆเนาะซึ่งก็จะมีการแบบว่าติดป้ายชมรมด้วยส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะแบบว่าติดเป็นภาพวาดเหมือนแบบว่าโชว์ผลงานของนักเรียนอย่างนี้แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าพื้นที่สำหรับแบบเล่นเปียโนแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะแบบมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้แล้วก็ด้านในห้องชมรมเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยภาพวาดอีกนิดนึงให้มันดูเหมือนแบบว่านี่คือผลงานของนักเรียนเนี่ยแหละส่วนห้องนี้นะคะเราจะมาเริ่มที่ห้องของนักเรียนม .4 ก่อนซึ่งก็จะแบบว่าใช้กระดานดำซึ่งไม่อยากใช้กระดานดำหรอกนะเพราะว่าเป็นโรงเรียนแบบหรูอย่างเงี้ยแต่แบบว่าอยากให้มันได้ฟีลแบบว่าโรงเรียนก็เลยแบบใช้กระดานดำแล้วกันซึ่งเราก็จะซื้อเป็นโพเดียมเลยค่ะทุกคนเป็นโพเดียมไว้สำหรับแบบให้คุณครูเนี่ยมาพูดซึ่งก็จะเป็นแบบโพเดียมอัจฉริยะเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือแบบมันคือสเตชันของพนักงานต้อนรับในร้านอาหารแต่ว่าเราก็มาสมมุติว่ามันคือโพเดียมให้คุณครูได้แบบมายืนพูดยืนสอนอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเราก็ทำการแบบว่าตกแต่งห้องน้ำด้านหลังห้องเรียนก็คือจะเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายที่เห็นว่าเป็นสีเขียวสีชมพูเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนกับห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนั่นแหละทุกคนเราก็เลยแบบข้ามเลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนซึ่งก็คือห้องเรียนของนักเรียนม.5 การตกแต่งทุกอย่างก็คือเหมือนกันเราก็แบบข้ามเลยเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันนานไงทุกคนส่วนด้านนอกเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบพื้นที่ที่แบบให้นักเรียนนี่แหละออกไปแบบสูดอากาศข้างนอกนิดหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศแบบว่าเบื่อแล้วไม่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบออกไปสูดอากาศข้างนอกได้ส่วนอันนี้เนี่ยคือชมรมแบบชมรมงานฝีมือค่ะทุกคนคิดว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยน่าจะอยู่ชมรมแบบนี้ก็เลยแบบก็จะมีแบบเป็นพวกแบบจัดดอกไม้ทำเทียนหอมแกะสลักแล้วก็สำหรับผู้ชายบางคนที่รู้สึกเขินก็อาจจะเป็นแบบว่างานช่างไม้เลยแบบนี้แล้วก็มีการถักนิตติ้งด้วยทุกคนก็เป็นชมรมงานฝีมือเลยแล้วก็จะตกแต่งด้วยเกียรติบัตรทุกสิ่งอย่างที่แบบชนะเลิศการประกวดต่างๆมาซึ่งนักเรียนในชมรมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอาผลงานของตัวเองมาแบบมาโชว์มาขายได้ซึ่งก็จะมีแบบพื้นที่ให้สำหรับขายของด้วยค่ะทุกคนซึ่งชมรมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นชมรมที่แบบว่ามีของมาขายน่าจะเยอะที่สุดแหละกับชมรมศิลปะเนาะเพราะว่าแบบภาพวาดก็สามารถที่จะขายได้ส่วนงานฝีมือก็สามารถที่จะขายได้เช่นกันซึ่งพื้นที่ตรงหน้าห้องนี้แหละเราก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นโต๊ะขายของให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น4นะคะซึ่งก็จะเป็นชั้นบนสุดแล้วเราจะมาเริ่มที่ห้องชมรมเป็นชมรมแบบ e-sport อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งก็จะมีจอโปรเจคเตอร์เนี่ยไว้สำหรับแบบว่าประชุมกันอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีโต๊ะแบบเรียงยาวมาเลยซึ่งหัวโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนประธานชมรมซึ่งในชมรมนี้เนี่ยก็จะมีการแบบว่าแข่งกันก็คือเหมือนแบบว่าจะต้องแบบอัพสกิลตลอดเวลาถ้าแบบว่าใครที่แบบว่าดูแล้วแบบเธอดูแบบว่าไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจฝึกซ้อมก็อาจจะโดนแบบว่าปลดออกจากชมรมได้ซึ่งชมรมนี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่าต้องแข่งขันกันตลอดเวลาซึ่งโต๊ะเนี่ยก็จะมีในนี้มีทั้งหมด9ตัวทุกคนก็ต้องเหมือนแบบว่าแข่งขันเพื่อรักษาเก้าอี้ของตัวเองไว้เราก็จะมีการแบบว่าวางเป็นแบบโล่รางวัลทุกสิ่งอย่างที่แบบว่าไปแข่งขันประกวดมาแล้วแบบชนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็จะเป็นเหมือนชมรมที่แบบว่ามีชื่อเสียงของโรงเรียนนี้เลยทุกคนที่อยู่ในชมรมนี้เนี่ยก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบหมั่นฝึกซ้อมมาทุกคนก็จะมีการแบบว่ามาอยู่รวมๆตัวกันก็คือมีการแข่งกันตลอดเวลามีการฝึกแล้วก็แบบจะมีการแบบจัดแรงอะไรแบบนี้
ทุกคนก็ต้องรักษาลำดับของตัวเองไว้ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของชมรม e-sport เนี่ยแหละแต่ว่าในบางเวลาเนี่ยก็คือจะให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะมาใช้กันได้อย่างเช่นแบบมาทำงานกลุ่มมาหาข้อมูลอะไรแบบนี้แต่ว่าช่วงที่แบบมีการแบบคัดสมาชิกในชมรมเนี่ยก็จะต้องมาแบบว่าใช้พื้นที่ตรงข้างหน้าตรงเมื่อกี้เนี่ยแหละที่แบบว่าในการแข่งขันเราก็แบบเลือกคนที่จะเข้าชมรมส่วนห้องเรียนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้สำหรับแบบนักเรียนพิเศษแล้วพวกแบบดาราอะไรแบบนี้ที่แบบว่ามาเรียนแบบบ่อยๆไม่ได้หรือแบบต้องทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบได้เรียนห้องนี้ทุกคนซึ่งโต๊ะแล้วเก้าอี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่าแปลกกว่าห้องอื่นเพราะว่าแบบเป็นห้องพิเศษก็ต้องแบบดูพิเศษนิดนึงแล้วเราก็จะมีแบบว่าเป็นแบบโต๊ะปิงปองให้แบบนักเรียนได้เล่นกันด้วยแบบพักกลางวันหรือแบบช่วงแบบเบรกอะไรแบบเนี้ยก็มาผ่อนคลายด้วยการเล่นแบบกีฬาหรือแบบสนุกสนานกับเพื่อนๆอีกชมรมหนึ่งที่แบบว่าดูจะเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนนี้ก็คือชมรมแบบถ่ายภาพชมรมแบบถ่ายแบบอะไรแบบเนี้ยทุกคนซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ให้แบบนักเรียนได้ใช้แบบคือพร้อมทุกสิ่งอย่างก็จะมีแบบว่ามีกล้องหลายแบบให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกถ่ายอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่ามีฉากให้แบบได้ถ่ายจริงๆว่าแบบถ่ายแบบมันเป็นยังไงซึ่งสำหรับชมรมนี้เนี่ยก็จะมีการแบบว่ามีห้องสำหรับแต่งตัวด้วยเอาไว้สำหรับแบบว่านางแบบที่จะมาถ่ายแบบอย่างเงี้ยเขาต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยทุกคนซึ่งก็จะมีห้องเอาไว้สำหรับแบบแต่งหน้าแต่งตัวสำหรับชมรมนี้เลยโดยเฉพาะเพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะมีนักเรียนที่เป็นแบบว่าเป็นดาราอะไรแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่แบบเข้ามาทำกิจกรรมในชมรมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนอย่างที่เราบอกก็คือโรงเรียนนี้ไม่ได้แบบเน้นเรียนในห้องเรียนไม่ได้แบบว่าต้องนั่งเรียนทุกวิชาส่วนใหญ่ก็คือให้เน้นทำกิจกรรมนะคะส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดโรงเรียนนี้เนี่ยไปเล่นก็สามารถเอา ID ของเราที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยไปค้นหาแล้วก็โหลดมาเล่นมาปรับเปลี่ยนกันแบบที่ตัวเองชอบได้เลยแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะส่วนท้ายคลิปเนี่ยก็มีภาพสกรีนช็อตที่เรากดถ่ายไว้ตามมุมต่างๆทุกคนก็สามารถกดไปดูกันได้ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้มีแจ้งเตือนมาหาทุกคนก็จะได้กดเข้ามาดูกันนะคะแล้วก็ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยบ๊ายบาย